หน่วยลาดตระเวนรถ มันเป็นค่ำคืนหนึ่งในคาซิตี้และรถทุกคันกำลังหลับไหลสวัสดีแอมเบอร์นั่นไม่ใช่เสียงไซเรนเธอเหรอ แต่ทำไมมันไม่อยู่บนรถของเธอ เธอควรจะเรียกหน่วยลาดตระเวนรถสวัสดีหน่วยลาดตระเวนรถแอมเบอร์มีปัญหามีใครบางคนขโมยไซเรนของเธอไปและเขาก็ส่งเสียงรบกวนชาวบ้านเป็นความคิดที่ดีแมทตามเสียงไซเรนไปและนายจะเจอเจ้าหัวขโมยทางไหนซ้ายหรือขวาเฮกเตอร์แมทคิดว่าเสียงมาจากทางสนามเด็กเล่นนะฟังดูเหมือนนายกำลังเข้าใกล้หัวขโมยแล้วเดี๋ยวก่อนเสียงหยุดไปแล้วบางทีนายควรจะดูที่สนามเด็กเล่นหน่อยดูเหมือนหัวขโมยจะไม่ได้อยู่ที่นั่นใช่ไหมเฮกเตอร์แมทและแฟรงค์ไม่เจอหัวขโมยแต่บางทีนายอาจจะได้เรื่องอะไรมาบ้างนั่นไงหัวขโมยเฮกเตอร์ไปบอกคนอื่นๆกันเถอะแมทแฟรงค์เฮกเตอร์เจอหัวขโมยแล้วเขากำลังขับหนีไปจากที่นี่โอ้โอ้เจ้าหัวขโมยเห็นแมทแล้วแต่เขาไม่เห็นว่าแฟรงก์กำลังมาฮ่าฮ่าเขาถูกจับแล้วนั่นไงว่าแล้วเชียวเขาคือไทเลอร์จอมซนที่ทำเรื่องพวกนี้ไม่มีประโยชน์ที่จะทำลายหลักฐานนะไทเลอร์นายถูกจับแล้วนั่นไงแอมเบอร์มาทันเวลาเอาไซเรนของเธอกลับไปพอดีเลย
ช่แล้วแมทเพราะว่าไทเลอร์ชอบไซเรนมากๆเขาต้องสนุกกับการเดินทางไปสถานีตำรวจแน่ๆเลยเป็นทีมเวิร์กที่ดีหน่วยลาดตระเวนรถในเจอหัวขโมยและเอาไซเรนของแอมเบอร์กลับมาได้ในที่สุดก็ได้เวลากลับไปนอนแล้วราตรีสวัสดิ์นะทุกคนหน่วยลาดตระเวนรถสวัสดีเบบี้แคที่เบบี้แอมเบอร์ดูเหมือนเธอกำลังเล่นสนุกกันอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์สดใสนะโอ้ไม่เอาไงดีเบบี้แคที่เธอต้องการข้ามทางรถไฟแล้วไปเก็บลูกบอลมาระวังหน่อยนะเกิดอะไรขึ้นล้อเธอติดในรางเหรอโอ้ไม่นะเธอคิดว่าเราควรเรียกหน่วยลาดตระเวนรถเหรอเบบี้แอมเบอร์เป็นความคิดที่ดีไม่ต้องกังวลไปเบบี้แคที่เราจะรีบกลับมาทุกคนเราต้องการความช่วยเหลือด่วนเบบี้แคที่ติดอยู่บนรางรถไฟเธอมาช่วยทันทีเลยได้ไหมเยี่ยมไปกันเถอะเธอจะทำอะไรก่อนVa bene, bobo. บินขึ้นไปดูว่ามีรถไฟมาหรือเปล่าเป็นความคิดที่ดีนะเธออยู่นั่นหน่วยลาดตระเวนรถกำลังมาแล้วนะโอ้ไม่นั่นทรอยนี่เราต้องหยุดเขาเดี๋ยวนี้ทรอยเจ้ารถไฟกำลังมาทางนี้เราจะทำยังไงดี Va bene, bobo. เธอจะเร่งเครื่องเพื่อให้ทันทรอยและบอกให้เขาช้าลงดีเลยแมทรีบหน่อยเขาไม่ได้ยินเธอนะแมทร้องอีกทีสิช้าๆหน่อยเบบี้แคที่ติดอยู่บนรางรถไฟวู้เกือบไปแล้วเราต้องเอาเบบี้แคที่ออกมาจากรางพวกเธอมีไอเดียอะไรบ้างไหมจับพ่วงรถแล้วลากเธอออกมาจากรางหรือแฟรงค์เป็นความคิดที่ไม่เลวนะ
โอเคแฟรงค์เธอต้องดึงแรงแรงขึ้นอีกแฟรงค์ทำได้ดีมาก เธอไปต่อได้แล้วทรอย นั่นอะไรน่ะเบบี้แอมเบอร์ลูกบอลของเธออยู่ที่ฝั่งนู้นของราง ดูเหมือนพวกเธอจะมีอีกหนึ่งภารกิจ ทำได้ดีมากหน่วยลาดตระเวนรถ แล้วเจอกันคราวหน้า หน่วยลาดตระเวนรถ มันเป็นวันที่อากาศร้อนที่ริมทะเลสาบ ฉันเห็นใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยบ๊อบบี้ เกิดอะไรขึ้น นายกำลังเป็นห่วงว่าทะเลสาบกำลังจะแห้งงั้นเหรอ ฉันว่าไม่น่าวิตกนะ ฉันมั่นใจว่าฝนกำลังจะตกในไม่ช้า นั่นเสียงอะไร ระดับน้ำกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว โอ้ไม่บ๊อบบี้ติดอยู่ตรงนั้น ดูสิ นี่ซูซี่ เป็นไอเดียที่ดีซูซี่ หน่วยลาดตระเวนรถสามารถช่วยบ๊อบบี้ได้แน่ ฮอปป่า สวัสดีทุกคน ขอโทษที่มารบกวนเวลาอาบแดด แต่บ๊อบบี้เจ้าเรือต้องการความช่วยเหลือ เขาติดอยู่ที่ทะเลสาบ ตอนที่น้ำหายไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขาติดอยู่ในโคลนและขยับไม่ได้ ช่วยเขาทีได้ไหม หน่วยลาดตระเวนรถมาแล้ว มาพี่นิวมาว่าไปเดี๋ยวบ้าบ้า ขอบคุณนะซูซี่ หน่วยลาดตระเวนรถจะรับหน้าที่ต่อเอง ทุกคนมีไอเดียไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ปฏิบัติป้าพี่ป้าป้าป้า แม็กคิดว่าจะต้องมีคนปล่อยน้ำแน่ๆ ฉันคิดว่าแฟรงค์มีไอเดียนะ ทำได้ดีมากแฟรงค์น้ำกำลังเติมเข้ามาอีกครั้ง มาพี่นิวบ้าบ้าบ้าเดี๋ยวบ้า โฟโต้บาร์บีคิวโฟโต้ เดี๋ยวบ้าบ้า เฮกเตอร์และแมทคิดว่าจะต้องมีคนปล่อยน้ำออกไปจากทะเลสาบ เห็นอะไรน่าสงสัยไหมเฮกเตอร์ มีใครบางคนกำลังขับรถออกไปจากทะเลสาบ ล
เย้ go go ฮัลโหลบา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  แมทกำลังไปตามจับเบน พี่แป๊บปาพี่แป๊บ 나? 아, 못 사. เบนบอกว่าเขาต้องการน้ำไปทำไร่ เขาเลยเอาน้ำจากทะเลสาบไป เบนไม่นึกว่าเขาจะเอาน้ำไปหมดจนทำให้ทะเลสาบแห้ง ทำได้ดีมากแฟรงค์เกือบจะเต็มแล้ว ว้า บ๊อบบี้แล่นได้อีกครั้ง โอ้โอ้ ว้าย 나? 뽕 빠라. 비리바다 다다. เบนบอกว่าเขาขอโทษที่ปล่อยน้ำออกไปทั้งหมด 오? ทำได้ดีมากหน่วยลาดตระเวนรถ แล้วเจอกันใหม่นะ ช่างเป็นวันที่เงียบสงบในคาซีว้าวนั่นมันอะไรกัน ลิลลี่เธอควรระวังหน่อยนะ มันมี โอ้แย่แล้ว เสียใจด้วยนะลิลลี่ ฉันพยายามจะเตือนเธอแล้ว มีคนขับรถซิ่งอยู่ในคาซิตี้ ใช่แล้ว เราต้องการให้หน่วยลาดตระเวนรถมาจับเจ้ารถซิ่ง ไปเรียกหน่วยลาดตระเวนรถกันเถอะ แมทแฟรงค์เฮกเตอร์กำลังมีรถซิ่งขับอยู่บนทางหลวงในคาซิตี้ ป๊าป๊า และมันก็อันตรายมาก มาลาลิ ๆ มาช่วยเราหยุดเขาหน่อยได้ไหม บ้า เยี่ยม ได้ควรจะเปิดไซเรนนะ มา go go การไล่ล่าเริ่มแล้ว ดูสิ หน่วยลาดตระเวนรถ นั่นทอมกำลังขับอยู่ข้างหน้า Mabini mo ba pa niya baba? ว้าว โอ้เชียร์ทอมไปเลย เป็นอะไรไหม แล้วสีม่วงๆพวกนี้มาจากเจ้ารถซิ่งเหรอ Huh? โฟโต้บาร์บีบูโกบาร์บาว้าย เป็นไอเดียที่ดีเฮกเตอร์ เจ้ารถซิ่งจะต้องหยุดเมื่อเห็นสิ่งกีดขวางพวกนี้ วิ โอ้ พระเจ้า เขาคือเจอร์มี่ 오. อ่า ครับเจอร์มี่ ฮะ ได้ขับรถซิ่งแบบนี้ทำไม อ่าบ้า เจอร์มี่ถามว่าทำไมลิลลี่และทอมเลอะน้ำมันแบบนั้น แต่นั่นมันไม่ใช่สีของน้ำมันในคาซิตี้ ป๊าไปเปลี่ยนเจ้าบับ โอ้เจอร์มี่คงใช้น้ำมันพิเศษสำหรับรถแข่งที่ปั๊มน้ำมันแน่ๆนั่นละเหตุผลที่เขาขับรถเร็วมาก อ๋อเอ๊
Yeah. ดูเหมือนจะหาคำตอบได้แล้วนะ ฉันไม่คิดว่าเจอมี่จะทำมันอีกนะ Nemanto. Huh? Mom, Matarabata. ฮ่าฮ่าใช่แล้วแฟรงค์นายได้ออกกำลังกายในวันนี้ Hehehe. ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือในวันนี้นะ และตะเวนรถ Hey. แล้วเจอกันคราวหน้า